หลักขึ้นดีกว่า อ้าวโดน ลิงก์ด้วยครับแกรนด์สตอรี่ อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งตรงนี้ สวัสดีครับ พี่ตาค่ะ แกรนด์ครับ ตรงครับ วันนี้เดียวเขาเล่นสนุกของเราคือ ปืนกระดาษพลังหนักยาง นี่เดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลยไป
ธีการเล่นนะก็คือนี่เราจะใช้หนังยางสอดเข้าไปใส่เข้าไปอย่างนี้ ใส่เข้าไปตรงร่องที่ปากกระบอกปืนแล้วก็เกี่ยวกับสลัก นี่ก็มาลองหลัง แล้วเวลายิงให้ดันสลักตรงนี้ขึ้นนะ น้องแกนยิงให้ดูนั่นแล้วก็มันก็เดี๋ยวก็จะไปสาธิตการเล่นให้ดูกันโดยการที่ก็เดี๋ยวยิงกันคนละ5 นัดแล้วก็ให้โดนแก้วโอเคใช้ลงก่อนก็มีกติกาเพิ่มก็คือถ้าสมมติเรายิงโดนแก้วนี้ใช่ไหมนัดต่อไปเราห้ามยิงแก้วนี้แล้วเราต้องไปยิงแก้วอื่นมันมี5 แก้วพอดี ดันสลักขึ้น แล้วยังมันล้มเหรอ ก็ ถ้าโดนบางจุดมันจะหล่น ถ้าโดนสูงๆมันจะล้ม ไม่ แร ได้ ง ปืนเปรี้ยวเปล่าปืนเปรี้ยวเปล่า แก้วนั้นโดนแล้วเราใส่ระวังกันด้วยนะ ตอนนี้เสียง โดน โดน 3 ลูกเราไปตาน้องแกลนเริ่ม ไม่โดนไม่นับนะ เมื่อกี้มันเด้งกลับมาโดน ไม่โดน ไปนู่น ไม่โดน อ้าวโดน1 แล้วลูกสุดท้าย เป็นยืนใส่กระสุน โอเคน้องแกน2ต่อไปตาพี่ตูนเริ่มเลย ไม่โดนไปไหนก็ไม่รู้ด้วยไปไหนอะตูน ตอนซ้อมพี่ตูนแม่นอะไรแค่โฟกัสนี่ น้ำไม้พี่ตายน้ำไม้พี่ ไม่โดน ลูกที่4ไปไหนวะ ยิง พี่ ไป มองไม่เห็นลูกแล้วประเด็น เล็งก็มา โอเคตูนครบแล้วใช่ไหม ผมเลย จบพี่ตูนได้1 คะแนนสรุปของคะแนนคือพี่สายที่1น้องแกนที่2 อ่า พี่ตูนที่3 ปกติพี่ตูนจะได้ที่ พี่ตูนนี่มือสั่นไม่ได้กินข้าว มันลมมันต้องกะแรงลมด้วย ถ้าสนใจก็ไปหัดทำกันดูได้นะจ๊ะ เพราะว่าไม่ยาก ใช่ สักเท่าไหร่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย